สวัสดีค่ะวันนี้มาเที่ยวทะเลหัวหินนะคะชมวิวด้านหลังค่ะรับชมไปด้วยกันนะคะ เดินเที่ยวทะเลหัวหินวิวสวยบรรยากาศดีค่ะด้านหลังก็จะเป็นสะพานป่าเนาะร้านอาหารวันนี้เดินเล่นหัวหินจ้าต้นไผ่เดินลงหาดหัวหินนะคะค่าต้อง600 กว่าบาทมันต้องใหม่ต้องใหม่ร้อยรอบเนี่ยก็จะมีร้านขายของฝากเยอะมากเลยค่ะไปเที่ยวนะคะหัวหินลงชายหาดมีร้านอาหารสองข้างทางอันนี้แยกไปทะเลนะ Yes. มีของขายเรากำลังจะเดินลงหาดกันนะคะ มีร้านอาหารสองข้างทางมีของขายเยอะๆเลยค่ะสองข้างทางมีร้านอาหารนะคะ ม
นี่ก็ร้านอาหารตามสั่งกับน้ำปั่นกระเป๋าของขายเยอะมาก ของฝากนะคะ เป็นร้านขายของฝากจากหัวหินระหว่างเดินลงทะเลนะคะก็จะมีร้านขายของฝากอันนี้กระเป๋ามีเสื้อผ้ามีชุดว่ายน้ำอันนี้ร้านขายน้ำปั่นนะคะนี่ก็มีน้ำค่ะทุกอย่างผลไม้แตงโมนะคะเป็นน้ำปั่นร้านน้ำปั่นเยอะมากค่ะโมบายของขายนะคะนั่งทานได้นะคะร้านอาหารตามสั่งมีน้ำผลไม้ค่ะ Cannot talk. Okay, can talk. Many restaurants out here now. Yeah. It's only before it was only small shops. Now it's restaurant with food and drink and everything. Never see that. And here there was no road. It was sand. We walked before. They make new.โอ้มีม้าเต็มเลยทะเลกับม้านะคะเอา we walk like this baby yeah can walk over there Walk there. yeahอันนี้
คุณทุกการรับชมค่ะ